เราสามารถที่จะสร้างลักษณะที่เป็นฐานให้กับดวงดาวได้โดยก่อนอื่นจะต้องสร้างฐานของดวงดาวขึ้นมาก่อนเริ่มด้วยการคลิกเลือกไปที่ Star Tool สร้างฐานของดวงดาวจากนั้นคลิกเลือกอีกครั้งสร้างบริเวณศูนย์ด้านบนของดวงดาวขั้นตอนต่อไปเดับลคลิกไปที่เครื่องมือ Blend Tool ปรับค่าของอ p อปชันดังต่อไปนี้เลือกค่า s p e c i f y Distance ปรับค่า1มิิเมตรเลือกโอเคจากนั้นคลิกเลือกไปยังแขนของดวงดาวทั้งสองข้างจะทำให้ได้ลักษณะของดวงดาวที่มีฐาน